อานิสงส์ของผู้มีจิตเลื่อมใสในตถาคตอานนท์ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แผ่รัศมีส่องแสงให้สว่างไปทั่วทิศกินเนื้อที่ประมาณเท่าใดโลกมีเนื้อที่เท่านั้นมีจำนวน1,000ในพันโลกนั้นมีดวงจันทร์1,000 ดวงดวงอาทิตย์1,000 ดวงภูเขาสิเนรุ1,000 ลูกชมพูทวีป1,000 ทวีปอมระโคยานะ1,000 ทวีปอุตรกุรุ1,000 ทวีปปุพวิเทหะ1,000 ทวีปมหาสมุทร4,000มหาราช4,000จาตุมมหาราชิกา1,000ดาวดึง1,000ยามา1,000ดุสิต1,000นิมมานรดี1,000ปารนิมมิตะวสวัตตี1,000พรหม1,000นี้เรียกว่าสหัสสีจุลนิกาโลกธาตุสหัสสีจุลนิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันนั้นเรียกว่าทวิสหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุทวิสหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันนั้นเรียกว่าติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุอานนท์ตถาคตเมื่อมีความจำนงก็ย่อมพูดให้ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุได้ยินเสียงทั่วกันได้หรือว่าจำนงให้ได้ยินเพียงเท่าใดก็ได้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นไปได้ด้วยวิธีอย่างใดพระเจ้าข้าอานนท์ตถาคตอยู่ที่นี่จะพึงแผ่รัศมีโอภาสสว่างไปทั่วติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุเสียก่อนเมื่อสัตว์เหล่านั้นรู้สึกต่อแสงสว่างอันนั้นแล้วตถาคตก็จะบรรลือเสียงให้สัตว์เหล่านั้นได้ยินอย่างนี้แลอานนท์ตถาคตจะพูดให้ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุได้ยินเสียงทั่วกันได้หรือจำนงให้ได้ยินเพียงเท่าใดก็ได้เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้แล้วท่านพระอานนท์ได้กราบทูลว่าเป็นลาภของข้าพระองค์หนอข้าพระองค์ได้ดีแล้วหนอที่ข้าพระองค์มีพระศาสดาผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ลำดับนั้นท่านพระอุทายีได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่าท่านอานนท์ผู้มีอายุในข้อนี้ท่านจะได้ประโยชน์อะไรถ้าศาสดาของท่านมีฤทธิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้เมื่อท่านพระอุทายีกล่าวอย่างนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระอุทายีว่าอุทายีเธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ถ้าอานนท์ยังไม่หมดราคะเช่นนี้พึงทำกาละไปเธอพึงเป็นเจ้าแห่งเทวดาในหมู่เทวดา7 ครั้งพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในชมพูทวีปนี้แหละ7 ครั้งเพราะจิตที่เลื่อมใสนั้นอุทายีก็แต่ว่าอานนท์จักปรินิพพานในอัตภาพนี้เองว่าด้วยทักขินาอานนท์บุคคลให้ทานในสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผลทักขินาได้100 เท่าให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีลพึงหวังผลทักขินาได้1,000 เท่าให้ทานในปุถุชนผู้มีศีลพึงหวังผลทักขินาได้100,000 เท่าให้ทานในบุคคลภายนอกผู้ปราศจากความกำหนัดในกามพึงหวังผลทักขินาได้100,000 โกฏเท่าให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งพึงหวังผลทักขินานับไม่ได้ประมาณไม่ได้ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานในพระโสดาบันในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้งในพระสกทาคามีในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งในพระอนาคามีในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้งในสาวกของตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ในพระปัจเจกพุทธะและในตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะอานนท์ก็ทักขินาที่ให้แล้วในสงฆ์มี7 อย่างคือให้ทานในสงฆ์2 ฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนี้เป็นทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่1ให้ทานในสงฆ์2 ฝ่ายในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้วนี้เป็นทักขินาแล้วในสงฆ์ประการที่2
ให้ทานในภิกขุสงฆ์นี้เป็นทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่สามให้ทานในภิกขุณีสงฆ์นี้เป็นทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่สี่แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุและภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทานนี้เป็นทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่ห้าแจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทานนี้เป็นทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่หกแจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทานนี้เป็นทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่เจ็ดอานนท์ก็ในอนาคตการจักมีแต่เหล่าภิกขุโคตรภูมีผ้ากาสาวะพันคอเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมคนทั้งหลายจักถวายทานเฉพาะสงฆ์ได้ในเหล่าภิกขุทุศีลนั้นอานนท์ทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์แม้ในเวลานั้นเราก็กล่าวว่ามีผลนับไม่ได้ประมาณไม่ได้แต่ว่าเราไม่กล่าวปาติปุคลิกทานคือการถวายเจาะจงบุคคลว่ามีผลมากกว่าทักขินาที่ถึงแล้วในสงฆ์โดยปริยายไรๆเลยอานนท์ก็ความบริสุทธิ์แห่งทักขินานี้มีสี่อย่างคืออานนท์ทักขินาบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายทายกคือผู้ให้ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกคือผู้รับบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกบางอย่างฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกก็ไม่บริสุทธิ์บางอย่างบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิฆาหกอานนท์ก็ทักขินาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกเป็นอย่างไรอานนท์ในข้อนี้ทายกมีศีลมีธรรมงามปฏิฆาหกเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรมอย่างนี้แลทักขินาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกอานนท์ก็ทักขินาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกเป็นอย่างไรอานนท์ในข้อนี้ทายกเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรมปฏิฆาหกเป็นผู้มีศีลมีธรรมงามอย่างนี้แลทักขินาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกอานนท์ก็ทักขินาชื่อว่าฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกก็ไม่บริสุทธิ์เป็นอย่างไรอานนท์ในข้อนี้ทายกก็เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรมปฏิฆาหกก็เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรมอย่างนี้แลทักขินาชื่อว่าฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกก็ไม่บริสุทธิ์อานนท์ก็ทักขินาชื่อว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิฆาหกเป็นอย่างไรอานนท์ในข้อนี้ทายกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมงามปฏิฆาหกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมงามอย่างนี้แลทักขินาชื่อว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิฆาหกอานนท์นี้แลความบริสุทธิ์แห่งทักขินาสี่อย่างผู้ใดมีศีลได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดีเชื่อกรรมและผลแห่งกรรมอย่างยิ่งให้ทานในคนทุศีลทักขินาของผู้นั้นชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกผู้ใดทุศีลได้ของมาโดยไม่เป็นธรรมมีจิตไม่เลื่อมใสไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่งให้ทานในคนมีศีลทักขินาของผู้นั้นชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิฆาหกผู้ใดทุศีลได้ของมาโดยไม่เป็นธรรมมีจิตไม่เลื่อมใสไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่งให้ทานในคนทุศีลเราไม่กล่าวทานของผู้นั้นว่ามีผลไพบูรณ์ผู้ใดมีศีลได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดีเชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่งให้ทานในคนมีศีลเรากล่าวทานของผู้นั้นแลว่ามีผลไพบูรณ์ผู้ใดปราศจากราคะแล้วได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดี
เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่งให้ทานในผู้ปราศจากราคะทานของผู้นั้นนั่นแลเลิศกว่าอามิสทานทั้งหลายรัตนะที่หาได้ยากเจ้าลิชวีทั้งหลายความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะ5ประการหาได้ยากในโลก5ประการอย่างไรเล่าคือ 1. ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ 2. บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว 3. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันผู้อื่นแสดงแล้ว 4. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันผู้อื่นแสดงแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม 5. กตัญญูกตเวทีบุคคลเจ้าลิชวีทั้งหลายความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะ5ประการนี้แลหาได้ยากในโลกผู้มีอุปการะมากถูกแล้วอานนท์จริงอยู่บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วได้เป็นผู้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนต่อบุคคลนี้ด้วยดีแม้ด้วยการอภิวาทการลุกขึ้นยืนรับการทำอัญชลีการทำสามีจิกรรมและการตามถวายซึ่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารบุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้วได้เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตจากอทินนาทานจากกาเมสุมิจฉาจารจากมุสาวาทจากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยเราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนต่อบุคคลนี้ด้วยดีแม้ด้วยการอภิวาทการลุกขึ้นยืนรับการทำอัญชลีการทำสามีจิกรรมและการตามถวายซึ่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วได้เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ประกอบด้วยศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าเราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดีแม้ด้วยการอภิวาทการลุกขึ้นยืนรับการทำอัญชลีการทำสามีจิกรรมและการตามถวายซึ่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วได้เป็นผู้หมดความสงสัยในทุกข์ในทุกขสมุทัยในทุกขนิโรธในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดีแม้ด้วยการอภิวาทการลุกขึ้นยืนรับการทำอัญชลีการทำสามีจิกรรมและการตามถวายซึ่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการละขาดซึ่งภพสัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้วมีผัสสะบังหน้าย่อมกล่าวซึ่งโรคนั้นโดยความเป็นตัวเป็นตนเขาสำคัญสิ่งใดโดยความเป็นประการใดแต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้นสัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพถูกภพบังหน้าแล้วมีภพโดยความเป็นอย่างอื่นจึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในภพนั้นเขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นภัยเขากลัวต่อสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์พรหมจรรย์นี้อันบุคคลย่อมประพฤติก็เพื่อการละขาดซึ่งภพสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความหลุดพ้นจากภพว่ามีได้เพราะภพเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความออกไปได้จากภพว่ามีได้เพราะวิภพเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ก็ทุกนี้มีขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวงเพราะความสิ้นไปแห่งอุปาทานทั้งปวงความเกิดขึ้นแห่งทุกข์จึงไม่มีท่านจงดูโลกนี้เถิดสัตว์ทั้งหลายอันอวิชชาหนาแน่นบังหน้าแล้วและว่าสัตว์ผ
ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล้วนั้นย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ก็ภพทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใดอันเป็นไปในที่หรือในเวลาทั้งปวงเพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวงภพทั้งหลายทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่เขาย่อมละภวตัณหาได้และไม่เพลิดเพลินวิภวตัณหาด้วยความดับเพราะความสำรอกไม่เหลือเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงนั้นคือนิพพานภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกขุนั้นผู้ดับเย็นสนิทแล้วเพราะไม่มีความยึดมั่นภิกขุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้วชนะสงครามแล้วก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วเป็นผู้คงที่ดังนี้แล